เรียนรู้ภาษามาเลอาลัมหัวข้อบทเรียนการกระทำเฮ็ดอาหาร ತಯಾರಾಕುಗ เกียม ಪಾಚಕಂ ಚೆಯುಗ แต่งอาหาร ಮುರಿಕುಗ ตัด ಅರಿಯುಗ สับ ಸ್ಲೈಸ್ ಚೆಯುಗ หั่นเป็นแผ่น ತೊಳಿಕೊಳೆಯುಗ ปอก ಕಳುಕುಗ ล้าง ವೆಲ್ಲತಿಲ್ ಕಳುಕುಗ ล้างน้ำ ಉಣಕುಗ เฮ็ดให้แห้ง ತಿಲಪಿಕ್ಕುಗ ต้ม ವರುಕುಗ จืน ಬೇಕಿ ಚೆಯುಗ อบ ಗ್ರಿಲ್ ಚೆಯುಗ ปิ้ง ಆವಿಯಿಲ್ ವೇವಿಕುಗ นึ่ง ಇಳಕುಗ คน ಕಲೆಕುಗ ผสม ಒಳಿಕುಗ เค ಚೇರ್ಕುಗ เพิ่ม ಚೂಡಾಕುಗ อุ่น ತನುಪಿಕ್ಕುಗ เฮ็ดให้เย็น ವಿಳಂಬುಗ เสิร์ฟ ರುಚಿ ನೋಕುಗ ซิม ಮಸಾಲೆ ಚೇರ್ಕುಗ ปรุงรส ವೆಲ್ಲಂ ವೆಟ್ಟಿಕ್ಕುಗ เสด็จน้ ಮೂಡುಗ ำ ปิด ಒಳಿಕುಗ ตยาราคุกะวิลัมบูกะยักษ์ชื่อคำศัพท์เหล่านี้ได้ตลอดไปแมนบอเข้าไปที่เนเธอร์แลนด์ในเพื่อฝึกฝนสุดการ์ดนี้และสุดอื่นอีกนับพันฟรีลิงก์อยู่ในคำอธิบาย